มังว่าวัตชิวะสตาร์โตเดสไม่ใช่แล้วครับสวัสดีครับพวกเราเดอะต้นฮีโร่ชาแนลกลับมาแล้วกลับมาทุบโต๊ะกลับมาทุบที่นอนกลับมาทุบพื้นที่สำหรับการรีวิวนะครับใครที่ชอบผมนะครับใครที่ติดตามผมตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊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 งให้ผมด้วยนะสำหรับเสียงตบมือคือกำลังใจแต่พวงมาลัยคือค่ารถกลับบ้านการกดไลค์กดแชร์ทำให้ผมพัฒนายิ่งขึ้นและทำให้ท่านผู้ชมจะได้รับชมคลิปดีๆและมีความสุขไปกับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวอะไรจำได้ไหมผมเคยรีวิวอะไรไปแล้ว Infinity Gauntlet จำได้ไหม Infinity Gauntlet นี่นะครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับที่เป็น Cos Baby จากค่าย Hot Toy จำได้ไหมในคลิปผมบอกว่าอะไรมันเกิดการเรียกพวกมันคือเวทมนต์วิเศษที่เรียกพวกมามันมาจริงๆครับพี่น้องมันเรียกพวกมานะครับอันนี้คือ Cos Baby Infinity War Thanos with Back Order นะครับตัวกล่องสวยมากจริงนะครับมันเป็นกล่องแบบที่ว่าเป็นถุงมือเห็นไหมเป็นถุงมือ Infinity Gauntlet นะครับมีเม็ดเจมครบทั้งหมดเลยและหน้ากล่องเนี่ยเห็นไหมครับจะโผล่ให้เห็นถึงลักษณะของโครงสร้างของข้างในทั้งหมดเราจะเห็น Thanos ตัวเวอร์ชันใหญ่ใช่ไหมแล้วก็จะเห็นตัวลูกน้องที่เป็น Back Order ทั้งหมดรอบๆนะครับเห็นไหมนะครับส่วนกล่องด้านข้างจะเป็นโลโก้ Thanos นะครับที่เหมือนกับไอตัวที่เป็นถุงมือที่ผมรีวิวไปก่อนคลิปหน้านั้นนะครับด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกันนะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นโลโก้ The Avenger Infinity War นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคำเตือนสำหรับการเล่นนะครับเห็นไหมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามีความพิเศษคือผมจะแกะโชว์นะครับเรามาลุยกันว่าการแกะโชว์ผมจะเป็นยังไงบ้างขอโทษทีผมขออนุญาตนิดนึงหมุนด้านหลังให้ดูนี่ให้ดูตัวอย่างก่อนมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมสวยไหมนะครับนี่นะครับซึ่ง Cos Baby ผมต้องบอกก่อนนะความสวยของความสวยงามของ Cos Baby เนี่ยมันจัดอยู่ระดับพรีเมียมที่รองลงมาจาก Hot Toy ที่เป็นตัวใหญ่นะครับเพราะนั้นเนี่ยราคามันจะสูงมากให้ทายซิกล่องนี้ผมได้มาเท่าไหร่นะครับผมรับมาจากพี่คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของ Cos Baby ที่ชื่อว่าพี่ปุ๊นะครับพี่ปุ๊เป็นแบบรุ่นพี่ที่ดีมากเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยผมบอกเขาว่าผมจะขอโอนสิ้นเดือนนะครับก็คุยกันแบบดีๆนะครับคุยกันแบบสื่อสารกันแบบเนโกเชียตดีๆนะครับเจรจากันดีสุดท้ายเขาก็ให้โอนสิ้นเดือนนะครับต้องขอบคุณพี่มากๆแล้วก็มอบของที่ดีๆมาให้แล้วก็ของกล่องคมฟืบบาดนิ้วขาดนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันว่ากล่องนี้มันจะสวยเท่ากันกับ Infinity Gauntlet ที่เคยรีวิวหรือเปล่าลุยกันเลยผมเป็นคนที่ชอบเก็บแพ็กเกจนะขอกรีดดีๆแล้วกันโอ้ยกองขาดโอ้ยไม่ขาดเกือบไปแล้วโอเคเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะลุยคือกล่องเนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานของ Cos Baby เนี่ยเขามักนิยมเก็บกล่องกันเพราะว่ามันให้ราคาที่สูงขึ้นในกรณีที่เราขายต่อนะครับแต่สำหรับของบางอย่างผมเนี่ยอันไหนที่ผมชอบจริงผมจะไม่ขายนะแต่อันไหนที่คิดว่าเฮ้ยมันยังไม่โดนใจแต่เราซื้อมาแล้วเรารีวิวเนี่ยเราอยากจะปล่อยเขาเรียกว่าเหมือนกับเราส่งมอบความสุขต่อผมจะปล่อยในราคาที่ถูกกว่าที่ผมซื้อมานะไม่ได้เป็นการตัดราคานะแต่ผมมองว่าเฮ้ยเพื่อนก็มีความสุขเราปล่อยให้ราคาที่เขามีความสุขเหมือนกันดีกว่าโอเคดึงออกมาแล้วนะครับนี่คุณจำได้ไหม Infinity Gem จะมีกี่สีมีทั้งหมดกี่สีมีทั้งหมด6สีใช่ไหมเราหาสีที่6ไม่เจอใช่ไหมผมก็เพิ่งเห็นเฮ้ยขออนุญาตปิดกล่องก่อนนะครับและเบบีบาลูจะอึ้งว่าเฮ้ยมันคือความละเอียดอ่อนของคนญี่ปุ่นเม็ดสุดท้ายมันอยู่ข้างในสวยไหมนะครับมันคือเม็ดสุดท้ายที่เป็น Soul Stone ไม่ใช่ Soul Stone Milestone ของ Vision สวยจริงๆนะครับขออนุญาตตั้งนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเช็ดมือก่อนนะครับเช็ดมือก่อนโอเคลุยนะครับตัวกล่องนะครับจะเป็นพลาสติกรังไข่ที่เป็นพลาสติกประกบหน้ากับประกบหลังนะในส่วนประกอบก็จะเป็นพลาสติกรังไข่ที่เคลือบมาแบบเป็นตัวคนแต่ละตัวนะเพื่อจะให้ลงตามร่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะฟิตมากเลยนะครับมันจะทำให้ไม่เกิดการเคลื่อนไหวและทำให้ของไม่เป็นรอยหรือเป็นสีถลอกนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเดี๋ยวขอทำที่น้อยมันดีก่อนโอเคนะครับพอเปิดออกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นส่วนประกอบของตัวของก็จะประกอบด้วย Thanos นะครับแล้วก็ข้างนี้เป็น Corvus Glaive นะครับด้านล่างเป็น Proxima Midnight เป็นภรรยาของ Corvus Glaive นะครับด้านนี้คือ Ebony Mouse ก็คือคนที่สามารถปราบ Doctor Strange ได้
อันนี้คือคาวออฟซิเดียนนะครับเป็นลูกน้องผู้จงรักภักดีที่สุดและตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะGeneral Outrider ก็คือเป็นพวกกับคล้ายๆกับจำได้ไหมที่เราไปวากันดามันไปวากันดาเนี่ยตัวนี้มันส่งลูกน้องลงมาที่เป็นเหมือน Outrider อ่ะนะครับตัวนี้ก็คือหัวหน้าของ Outrider ทั้งหมดเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบทีละตัวนะเริ่มจากตัวที่เป็นมือขวาของ Thanos ก่อนนะครับเราเรียกเขาว่า Corvus Glaive นะครับ Corvus Glaive นะครับ Corvus Glaive เนี่ยเป็นมือขวาของ Thanos พลังพิเศษของ Corvus Glaive ก็คือเมื่อเขาถือตัวเนี่ยที่เป็นหอกนะครับเวลาที่เขาจะตายหรือเขาตายไปแล้วเนี่ยถ้าได้จับหอกอีกทีเขาจะฟื้นคืนชีพนะครับในประวัติของ Corvus Glaive เนี่ย Corvus Glaive เนี่ยเคยไปหักหลังธานอสนะครับแล้วธานอสเนี่ยก็จับตัวเนี้ยเอาหอกตัวเนี้ยแทงกลับเข้าไปแล้วหักหอกทิ้งทำให้ครอวูสเกรฟตายนะครับไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับเดี๋ยวประวัติตัวต่างๆเนี่ยผมจะมาเล่าอีกทีในคอนเทนต์ใหม่ของผมติดตามกันด้วยนะว่าคอนเทนต์ชื่ออะไรนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเด้งได้ติ๊ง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 นี่คือความสเปเชียลของคอสเบบี้นะเห็นไหมสวยไหมครอวูสเกรฟมือขวาของธานอสเมื่อเรามีมือขวาต้องมีอะไรมือซ้ายเขาได้ชื่อว่าเป็นจอมเวทที่เก่งที่สุดเหมือนกันเทียบเท่ากับด็อกเตอร์สเตรนหรือSorcerer Supreme นะครับเขามีชื่อว่า Ebony Mouse นะครับ Ebony Mouse จริงๆผมอ่าน Ebony Maw นะตกใจมากพอผมอ่านผิดปุ๊บคนบอกว่ามันชื่อ Ebony Mouse นะครับหรือจริงๆอาจจะเรียก Ebony Maw หรือ Ebony Meow ก็ได้นะครับเขาเป็นคนเดียวที่อยู่ในคอมิกเนี่ยสามารถสิงร่างด็อกเตอร์สเตรนได้และทำให้ด็อกเตอร์สเตรนเนี่ยไปปล่อยสัตว์ร้ายที่สุดในวงการของ Marvel ออกมานะครับตัวนี้สวยมากด้านหลังผมชอบตรงไหนรู้ป่ะแม่งเท่เหมือนคนหัวล้านอะเห็นปะนี่นะครับนี่คือมือซ้ายของธานอสนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะมาพบกันกับสีภรรยาผู้น่ารักของ Corvus Glaive ก็คือ Proxima Midnight นะครับ Proxima Midnight เนี่ยมีความสามารถคือเป็นนักรบผู้หญิงที่เก่งกล้ามากนะครับแล้วก็มีหอกที่เป็นวิเศษมากปาได้ระยะไกลมากๆนะครับตัว Proxima Midnight เนี่ยผมไม่ได้ทราบประวัติสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะศึกษาแล้วมาเล่าให้ฟังนะก็คือเป็นภรรยาของ Corvus Glaive นะครับและตัวต่อมาคือ Cloud Obsidian Cloud Obsidian ตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะว่าเป็นเวอร์ชั่นที่สวยจริงๆเป็นเวอร์ชั่นที่เขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นในหนังจำได้ไหมที่ผมรีวิวที่เป็นบาฟเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันอาร์ตคอนเซปต์อาร์ตนะครับมันก็เลยจะไม่เหมือนกันนะครับตัว Cloud Obsidian เนี่ยเป็นลูกน้องที่จงรักภักดีที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ฉลาดแต่มีพละกำลังสูงนะครับไปไหนมาไหนกับ Ebony Meow ตลอดมันก็เลยกลายเป็นคู่เกย์กันแน่นะครับตัวต่อมาคือ Outrider หรือ General Outrider นะครับเป็นสัตว์ประหลาดที่โหดร้ายที่สุดเราจำได้ไหมว่าสมัยภาคแรกที่เป็น Avenger ภาคแรกที่ธานอสเนี่ยส่งโลกิลงมาที่นิวยอร์กแล้วโลกิก็ได้ยักษ์ไททันมานั่นคือยังเป็นแบบประมาณว่าชิทอรี่ยักษ์ไททันที่แบบยังไม่เก่งมากแต่พอมาในเวอร์ชัน Infinity War เนี่ยกับส่งตัว General Outrider มาปราบที่วากันดาซึ่งเก่งมากแล้วก็สามารถแบบทำร้ายได้เยอะมากจริงนะครับเป็น General Outrider นะครับคล้ายๆกับเป็นสัตว์ประหลาดที่แบบถ้าเราพูดกันง่ายเหมือนไอ้มดแดงเรื่องอะไรนะเป็นเหมือนกับไอ้ตัวกิ๊กกี้อ่ะนะครับสุดท้ายที่ผมชอบจริงๆแล้วก็ถ้าใครซื้อเป็นเซตเนี่ยต้องชอบจริงๆคือตัวนี้ครับตานอสเดี๋ยวขออนุญาตหยิบก่อนตานอสหรือจอร์จโบรินนะครับหรือคุณฐานมันถอดได้เหมือนกันตกใจนะครับหรือคุณลุงมันม่วงนะครับทำไมถึงเรียกมันม่วงเฮ้ยโอ้โหเบบีครับมันน่าจะคุ้มเบบีต้องจับที่ขานะหนักไหมหนักมากนะครับอันนี้หนักจริงๆมันหนักที่หัวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ฐานก่อนแป๊บนึงนะคือประเด็นเนี่ยไอตัวตานอสเนี่ยมันจะมาเป็นลักษณะนี้คือเอาขายืนออกข้างนอกนะครับถามว่าเฮ้ยทำไมตานอสมันใหญ่กว่าตัวอื่นคือเขากำลังพยายามจะสื่อให้เห็นว่าเฮ้ยตัวตานอสเนี่ยเป็นตัวหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็เป็นตัวที่มีพละกำลังมากที่สุดทุกคนต้องหยั่งเกรงเขาก็เลยพยายามที่จะทำให้ตานอสออกมาในตัวรูปแบบของเล่นเป็นตัวใหญ่แต่ถามว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยตานอสเนี่ยตัวลักษณะประมาณปานกลางสูงกว่าคอร์วูสเกฟสูงกว่า Proxima Midnight และสูงกว่าตัว Ebony Meow เยอะมากแต่ยังเตี้ยกว่า Cloud Obsidian นะครับแต่ในเวอร์ชันนี้เขาก็พยายามทำออกมาให้เป็นลักษณะที่ว่าใหญ่ที่สุดนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวในส่วนของตานอสเนี่ยหัวมันจะเด้งได้และหัวหนักมากนะครับตัวตรงเนี้ยเห็นไหมตัวที่เรียกว่า Infinity Gauntlet เนี่ยสวยมากลักษณะ Infinity Gauntlet เหมือนกับของเก่าเดี๋ยวจะให้ดูนี่เห็นไหมเหมือนกันเลยเห็นไหมนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่า Infinity Gauntlet อันเนี้ยมันเรียกพวกมาแล้วอ่ะมันก็เลยกลายเป็น2กล่องแล้วอ่ะแต่ไม่รู้ต่อไปมันจะมีกล่องอื่นหรือเปล่าสิ
เนี่ยคือกังวลมากเลยแต่ผมตัดใจได้นะบอกเลยว่าอันไหนที่มันสวยก็สวยแล้วผมก็จะเก็บอันไหนที่แบบมันสวยไม่มากแต่มันอยากได้ก็ต้องตัดใจนะครับผมใช้วิธีนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้มองของที่ดีขึ้นไปอีกแล้วก็ได้มองของที่เราชอบจริงๆนะครับสำหรับการรีวิวในคลิปวันนี้เนี่ยในส่วนของ Cos Baby นะครับ Thanos and Back Order นะครับทั้งหมด6ตัวนะครับผมให้คะแนนกล่องนี้ที่10 เต็ม 10นะครับเพราะว่า1เลยตอนแรกเนี่ยผมอยากได้กล่องนี้มันนานมากๆแล้วก็ผมพยายามที่จะพรีออเดอร์แต่มันไม่ทันแต่โชคดีมากได้มาเจอกับพี่คนนึงตอนแรกเนี่ยผมคุยว่าผมอยากได้ตัว Deadpool แล้วในมุมกลับกันเนี่ยผมก็เลยขอพี่ว่าพี่มีตัวนี้ไหมอยากได้ตัวนี้มากกว่าพี่คนนี้ก็เลยบอกว่าสลับไหมพี่ขายอันนี้ให้ก่อนก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ของเนี้ยมาจากพี่เขาพี่คนนี้ชื่อพี่ปุ๊นะครับเขาขายของอยู่ในเพจที่เป็น Cos Baby Thailand นะครับใครสนใจลองติดต่อพี่เขาได้นะครับชื่อศรีการสิริการนะครับลองดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนะครับวันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์ขอให้ท่านมีความสุขกับThank God It's Friday นะครับและถ้าเกิดใครชอบคลิปผมนะครับไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ไปทำอะไรนะครับกดคลิปวิดีโอผมนะครับใน The ต้น Hero Channel และนั่งดูแล้วอย่างมีความสุขถ้าใครชอบมากๆกดเซฟไว้ใน Playlist ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เสียงตบมือคือกำลังใจพวงมาลัยคือค่ารถกลับบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรหรือพี่รีวิวอะไรนะปัจจุบันนี้ผมไล่ล่าของมาให้ทุกคนได้ชมกันแล้วว่าจะรีวิวอะไรเป็นตัวต่อไปสำหรับคลิปนี้ Cos Baby Thanos and Back Order ผมให้10 เต็ม 10นะครับคืนวันศุกร์ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันถึงผมบ้างนะครับหรือฝันถึงของเล่นที่ท่านชอบนะครับของเล่นมีประโยชน์ทำให้ท่านมีความสุขขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้บายบาย